บางครั้งความสุขของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่อยู่ที่ถนนเส้นเล็กๆที่พาเราเข้าไปหาธรรมชาติวันนี้ผมจะพาไปที่หนึ่งที่นี่ชื่อว่าน้ำตกตาดโตนบ่ายวันหนึ่งแดดบ่ายแรงของภาคอีสานกับอากาศร้อนต้นฤดูผมขับรถบนถนนเส้นหนึ่งตัดผ่านหมู่บ้านผ่านทุ่งนาผ่านต้นไม้ที่ยืนเงียบอยู่กลางแดดมุ่งหน้าไปยังที่หนึ่งที่ซึ่งคนแถวนั้นรู้จักดีน้ำตกตาดโตนจังหวัดชัยภูมิลมร้อนพัดผ่านหน้าต่างรถเข้ามาเบาๆไม่ร้อนจนมอดไหม้หรอกแต่มันก็ทำให้พอได้รู้ว่าเรายังมีลมหายใจพอที่จะอยู่กลางแดดร้อนได้สองข้างทางเป็นทุ่งนาบางแปลงยังเขียวบางแปลงเริ่มแห้งเหลืองตามฤดูกาลการเดินทางบางครั้งไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนในหนังมันก็แค่คนคนหนึ่งขับรถไปตามถนนเพื่อหาที่เย็นๆให้หัวใจได้พักผมนึกขึ้นมาว่าธรรมชาติของชีวิตมันก็คล้ายกันกับฝูงปลาในลำธารเวลาน้ำอุ่นน้ำร้อนเกินไปปลาก็จะว่ายหาที่เย็นเวลาน้ำเชี่ยวเกินไปมันก็จะหาที่สงบมนุษย์เองก็เหมือนกันเวลาที่ชีวิตร้อนเกินไปเหนื่อยเกินไปวุ่นวายเกินไปเราก็เริ่มมองหาที่เย็นลงสักหน่อยบางคนชอบไปทะเลบางคนไปภูเขาบางคนกลับบ้านส่วนผมวันนี้กำลังขับรถไปหาน้ำตกที่ชื่อว่าตาดโตนบางทีการเดินทางไปหาน้ำตกไม่ใช่แค่ไปดูน้ำแต่มันคือการพาตัวเองกลับเข้าไปสู่ความเรียบง่ายของธรรมชาติกลับไปฟังเสียงน้ำแทนฟังเสียงเครื่องยนต์กลับไปนั่งเงียบๆใต้ต้นไม้แทนการวิ่งตามเวลาทั้งวันถนนข้างหน้าค่อยๆเลี้ยวเข้าเขตป่าต้นไม้เริ่มหนาขึ้นแดดเริ่มถูกบังด้วยร่มเงาและผมรู้ว่าอีกไม่นานเสียงของน้ำตกกำลังจะเข้ามาแทนเสียงของความร้อนบ่ายวันนี้จากลานจอดรถตรงนี้ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ500 เมตรระยะทางไม่ไกลนักแต่พอให้เราเดินคิดค่อยๆลดความเร็วของชีวิตลงทีละนิดทางเดินปูด้วยหินแดดบ่ายสอนลอดใบไม้ลงมาเป็นหย่อมๆเหมือนธรรมชาติกำลังวาดลวดลายไว้บนพื้นทางสองข้างทางเป็นป่าต้นไม้สูงเรียงตัวกันเงียบๆใบไม้บางใบเริ่มเปลี่ยนสีไปตามฤดูกาลลมพัดอ่อนๆเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆบางทีเสียงของธรรมชาติก็ไม่ได้ดังอะไรเลยแต่มันทำให้ใจเราค่อยๆสงบลงอย่างประหลาดเดินลึกเข้าไปอีกนิดต้นไม้เริ่มหนาขึ้นร่มเงามากขึ้นเถาวัลย์เก่าๆพันกันไปมาเหมือนลวดลายที่ธรรมชาติค่อยๆสร้างขึ้นทีละปีบางต้นดูเหมือนศิลปะบางต้นก็ดูเหมือนประติมากรรมไม่มีใครออกแบบไม่มีใครแกะสลักธรรมชาติทำของมันเองอย่างเงียบๆบางทีชีวิตของเราเหมือนเถาวัลย์พวกนี้มันค่อยๆเติบโตค่อยๆพันเกี่ยวผ่านเวลาผ่านลมผ่านแดดจนวันหนึ่งมันกลายเป็นเรื่องราวของชีวิตเดินมาได้สักพักเสียงน้ำเริ่มดังขึ้นตอนแรกฟังเหมือนเสียงลม
แต่พอฟังดีๆมันคือเสียงของสายน้ำเสียงที่ทำให้เรารู้ว่าน้ำตกอยู่ไม่ไกลแล้วและภาพของสายน้ำก็เริ่มปรากฏขึ้นต่อหน้านี่คือน้ำตกตาดโตนน้ำตกที่ไม่ได้สูงชันเหมือนน้ำตกใหญ่หลายแห่งแต่มันไหลผ่านแผ่นหินกว้างก่อนจะค่อยๆตกสู่แอ่งน้ำด้านล่างเหมือนสายน้ำกำลังเดินทางอย่างไม่รีบร้อนช่วงบ่ายแบบนี้ผู้คนเริ่มมาพักผ่อนเด็กๆลงเล่นน้ำเสียงหัวเราะดังแทรกกับเสียงน้ำตกบางคนนั่งแช่น้ำเย็นๆปล่อยให้สายน้ำไหลผ่านขาบางครอบครัวปูเสื่อนั่งกินข้าวใต้ร่มไม้เหมือนปิกนิกเล็กๆกลางป่าบางคนแค่นั่งเงียบๆบนโขดหินไม่ต้องพูดอะไรแค่ฟังเสียงน้ำฟังเสียงลมเสียงธรรมชาติมันก็พอแล้วผมนั่งมองภาพตรงหน้าอยู่พักหนึ่งแล้วก็เริ่มคิดว่าชีวิตของคนเราบางทีก็เหมือนสายน้ำตรงหน้านี่แหละมันไหลผ่านเรื่องราวมากมายผ่านความสุขผ่านความเหนื่อยผ่านวันที่ร้อนผ่านวันที่หนักหนาแต่สุดท้ายมันยังไหลต่อไปอย่างเงียบๆอย่างเรียบง่ายบางครั้งเราวิ่งเร็วเกินไปจนลืมหยุดดูว่าจริงๆแล้วชีวิตต้องการอะไรต้องการเงินมากขึ้นต้องการตำแหน่งมากขึ้นหรือบางทีชีวิตอาจจะแค่อยากหาที่นั่งเงียบๆสักที่ที่มีลมพัดเบาๆมีเสียงน้ำไหลและมีเวลาให้เราได้อยู่กับตัวเองน้ำตกตาดโตนอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้สูงที่สุดไม่ได้กว้างที่สุดแต่บางครั้งสถานที่ธรรมดาแบบนี้กลับทำให้เราคิดอะไรได้อย่างมากมายผมนั่งฟังเสียงน้ำอยู่ตรงนี้แล้วอดถามตัวเองไม่ได้ว่าในวันที่ชีวิตเราร้อนเกินไปวุ่นวายเกินไปเหนื่อยเกินไปเราเคยหยุดแล้วหาที่เย็นให้หัวใจบ้างหรือยังหรือว่าเรายังวิ่งอยู่ตลอดเวลาโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่จริงแล้วกำลังวิ่งหาอะไรเวลาบ่ายที่น้ำตกตาดโตนค่อยๆเดินผ่านไปอย่างเงียบๆแสงแดดเริ่มอ่อนลงนิดหนึ่งลมจากป่าพัดผ่านผิวน้ำทำให้สายน้ำระยิบระยับเหมือนเกล็ดแก้วเล็กๆเด็กๆยังเล่นน้ำอยู่เสียงหัวเราะดังเป็นระยะบางคนยังนั่งอยู่บนโขดหินปล่อยเท้าแช่น้ำเย็นๆบางครอบครัวเริ่มเก็บเสื่อเก็บกล่องข้าวเตรียมตัวกลับบ้านภาพเล็กๆเหล่านี้ดูเหมือนจะธรรมดาแต่พอมองดีๆมันคือความสุขของชีวิตแบบง่ายที่สุดผมนั่งมองสายน้ำที่ไหลผ่านตรงหน้ามันไหลมาแล้วไหลไปไม่เคยหยุดเหมือนเวลาในชีวิตของเราบางวันเรารู้สึกว่าชีวิตมันช้าบางวันเรารู้สึกว่าชีวิตมันเร็วเกินไปแต่สุดท้ายแล้วเวลาก็ยังไหลต่อไปเหมือนสายน้ำตรงหน้าบางทีสิ่งที่สำคัญของชีวิตอาจจะไม่ใช่การวิ่งให้เร็วที่สุดแต่อาจจะเป็นการรับรู้ว่าเราควรพักตรงไหนน้ำตกตาดโตนอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ยิ่งใหญ่แต่มันเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้หยุดฟังเสียงของธรรมชาติหยุดฟังเสียงของน้ำและบางทีมันอาจจะทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นเสียงที่ถามเราว่าชีวิต
ที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้ มันคือชีวิตที่เราต้องการจริงหรือเปล่า หรือเราแค่วิ่งไปตามทางที่โลกกำหนดไว้ให้ สายน้ำยังคงไหลเหมือนมันไม่เคยรีบร้อน แต่บางทีธรรมชาติกำลังบอกอะไรกับเราเบาๆว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องรีบเสมอไป บางวันแค่ได้นั่งเงียบๆฟังเสียงน้ำฟังเสียงลมแล้วมองดูโลกเดินไปช้าๆมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดแล้วของวัน ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าชีวิตมันร้อนเกินไปลองออกเดินทางดูสักครั้งบางทีน้ำตกเล็กๆกลางป่าแบบนี้อาจจะทำให้คุณกลับไปพร้อมกับหัวใจที่เย็นลงเข้าใจชีวิตมากขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้วพบกันใหม่กับการเดินทางครั้งต่อไปป๋องสัญจรขอบคุณครับ